ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ Good afternoon everyone. Today I feel very honored and excited to be here and actually if I may I would like to tell you about our story in Thai language as I feel that sometimes meaning can get lost during translation when I deliver my presentation in another language. So I hope I can better tell you in our native language. So เริ่มเลยนะคะก็ Think Big Act Small ค่ะคือตอนแรกที่ได้เชิญมาชวนมาคุยเรื่องนี้ค่ะก็คิดแล้วค่ะว่าอยากจะทำหน้าปกตรงนี้เป็นขนาดตัวอักษรแบบนี้เพราะจริงๆแล้วอ่ะไอเดียใหญ่ๆมันมีได้เสมอค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าซึ่งเราก็ต้องค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยนะคะซึ่งอันนี้ค่ะคำว่าความเพียรอันนี้ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆระหว่างทางนะคะมันก็จะมีตั้งแต่แบบสิ่งที่เราชอบไม่ชอบปัญหาอุปสรรคมากมายก็เพียรทำไปเรื่อยๆค่ะซึ่งมันจะมีสุภาษิตไทยคำหนึ่งนะคะพูดว่าฝนทั่งให้เป็นเข็มมันก็คงคล้ายๆกันค่ะกว่าเข็มมันจะแหลมคมได้มันก็คงต้องใช้เวลานานนะคะแล้วก็มานะบักบั่นไปอันนี้เป็นงานสมัยเรียนศิลปะอยู่นะคะตอนนั้นเรียนประติมากรรมค่ะก็สร้างก้อนนี้ค่ะจากเข็มกลัดประมาณ 2,000 กว่าชิ้นนะคะคือถ้าเราดูเข็มกลัดธรรมดามันก็คงเป็นสิ่งเล็กๆนะคะแต่เมื่อเราแบบก่อตัวผูกมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงแล้วมันกลายเป็นสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่างซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราก็อยู่กับตัวเรามาเรื่อยๆนะคะความคิดตรงนี้ค่ะเข้าเรื่องนะคะ Design for Disaster คือด้วยความส่วนตัวค่ะตอนแรกเนี่ยเป็นคนชอบฝันเห็นตัวเองตายในภัยพิบัติค่ะคือใน4 ปีนี้ค่ะฝันไป40 กว่าครั้งช่วงเริ่มต้นนะคะคือกลัวมากในบางครั้งเนี่ยค่ะในความฝันเราก็แบบถามตัวเองว่าเฮ้ยนี่ฝันอีกหรือเปล่าแล้วตอนเด็กๆจำได้ว่าเขาพูดว่าถ้าเราหยิกตัวเองหรือทำอะไรบาดเจ็บในความฝันมันจะไม่เจ็บอะค่ะเราก็ลองหยิกนะคะแล้วมันก็ไม่เจ็บจริงๆด้วยก็เลยค้นพบค่ะว่าเราฝันอยู่เรื่อยๆจนมันมาเป็นจุดเริ่มต้นของตรงนี้ค่ะคือเริ่มจากความกลัวนะคะเราก็เลยไปเรียน disaster management นะคะซึ่งเราก็มองดูว่าสิ่งที่เรามีพื้นฐานที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องครุศาสตร์หรือว่าการออกแบบทางด้านสถาปัตยกรรมหรือการตกแต่งภายในหรือกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะมาสร้างเครือข่ายหรือเริ่มความร่วมมือยังไงได้บ้างนะคะก็เลยเกิดเป็นไดอะแกรมอันนี้ค่ะคือในส่วนสีเขียวนะคะก็คือสิ่งที่เราถนัดนะคะคือทางด้านออกแบบเนี่ยเราพยายามที่จะเชื่อมเข้ากับหน่วยงานทางเอกชนหรือของรัฐหรือภาคการศึกษานะคะเพื่อที่ว่าจะสร้างความตระหนักแล้วก็หาทางรับมือในระยะยาวเกี่ยวกับภัยพิบัติอย่างสร้างสรรค์อันนี้เมื่อ7 ปีที่แล้วค่ะคือเราเริ่มจากความกลัวแล้วก็เกิดมาเป็นไดอะแกรมอันนี้คือไม่ว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ตามอะค่ะมันมักจะกระทบหลายๆหัวข้อเช่นเรื่องน้ำอาหารที่อยู่อาศัยการคมนาคมขนส่งหรือการติดต่อสื่อสารนะคะเราก็เลยดูว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเป็นได้ทั้งสถาปัตย์ออกแบบตกแต่งกราฟิกหรือเสื้อผ้าหรือฟิล์มแอนิเมชันนะคะแล้วใน question mark สีเขียวตรงนี้ก็คือว่ามันอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เราร่วมสร้างกันขึ้นมาจากเครือข่ายนะคะคือ Design for Disaster เนี่ยค่ะเป็นเครือข่ายไม่แสวงหาผลกำไรนะคะที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเตรียมตัวรับมือกับภัยพิบัติแบบระยะยาวโดยที่เราหวังไว้ว่าเราจะต้องมีสามารถส่งเสริมด้านปัจจัย4นะคะที่ยั่งยืนอย่างเช่นถ้าเกิดภัยพิบัติเราคงไม่สามารถจะไปแจกน้ำดื่มให้ใครได้แต่เราคงอยากที่จะคิดเป็นนวัตกรรมว่าเราจะมีวิธีกรองน้ำหรือทำยังไงได้บ้างให้น้ำสะอาดนะคะส่วนถัดขึ้นไปอะค่ะก็จะเป็นความรู้ทักษะในการเอาตัวรอดในเวลาภัยพิบัตินะคะคือเวลาภัยพิบัติเนี่ยอย่างสมมติเวลาไฟไหม้ออกซิเจนจะลอยต่ำขอแค่คุณรู้ว่าจะต้องหมอบลงนะเพื่อที่ว่ารักษาชีวิตรอดในวินาทีนั้นๆเนี่ยค่ะเราก็เลยดูซิว่าเราจะทำสื่อเพื่อเผยแพร่ตรงนี้ไปยังไงได้บ้างแต่บนสุดค่ะของ3 เหลี่ยมก็คือจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมค่ะเพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นวัตถุสิ่งของหรือความรู้แต่ถ้าเกิดคนเราไม่มีจิตสำนึกร่วมกันสังคมมันก็ไม่สามารถรอดไปได้ในเวลาฉุกเฉินนะคะอันนี้เป็นภาพเริ่มต้นค่ะเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วเราก็ชวนเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค่ะมาคุยกันดูซิว่าเรื่องภัยพิบัติที่มันดูไกลตัวเนี่ยเราจะสร้างความตระหนักยังไงได้บ้างกิจกรรมก็มีหลายๆอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นการจัดคอนเสิร์ตซึ่งเราก็พยายามนะเพราะเรื่อง
ภัยพิบัติมันเป็นเรื่องเครียดอะค่ะเราจะสอดแทรกเข้าไปยังไงในคอนเสิร์ตได้บ้างซึ่งศิลปินที่มาแต่ละท่านก็อาสาสมัครล้วนๆนะคะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยแล้วเราก็เป็นทีมงานเล็กๆอะค่ะที่เราก็แบบวิ่งไปหาสถานที่ติดต่อศิลปินเองก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรในส่วนที่ประสานงานมากนักนะคะถัดไปค่ะในบางครั้งค่ะที่น้ำท่วมเราก็เอาอุปกรณ์ที่เรามีบ้านๆเนี่ยแหละค่ะเราพยายามที่จะส่งเสริมให้คนเห็นว่าสิ่งรอบๆตัวนี้ค่ะถ้าคุณมีความคิดสร้างสรรค์แล้วพลิกแพลงประยุกต์มันน่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่ช่วยเราได้ก็ได้นะคะอย่างมุมขวาบนสุดอะค่ะเป็นถุงพลาสติกที่ถ้าเราเคยทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเขามักจะใส่ในถุงแล้วก็มีลมอัดแน่นเต็มไปหมดถุงนี้ค่ะภายในเวลาแค่เพียงไม่เกิน1 นาทีก็สามารถสร้างขึ้นมาได้ละเป็นทุ่นลอยน้ำได้แบบเร็วๆแต่แน่นอนค่ะมันอาจจะไม่ได้แข็งแรง 100% นะคะแต่อย่างน้อยเป็นการจุดประกายให้กับคนในสังคมเห็นว่าทุกคนช่วยเหลือตัวเองได้นะคะนี่เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ทำคือต้องเล่าว่าช่วงนั้นอ่ะคือบ้ามากคือเริ่มต้นไม่กี่ปีแรกๆก็ใช้งบส่วนตัวขอคนนู้นคนนี้บ้างนะคะแล้วก็อันนี้เป็นนิทรรศการหนึ่งที่ไปจัดที่หัวลำโพงซึ่งเราก็จากที่ไม่เคยเขียนจดหมายทางการขอความอนุเคราะห์อะไรเราก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ใหม่หมดเลยนะคะและการเข้าไปยื่นเอกสารเข้าไปแล้วก็ใช่ว่าเขาจะตอบรับเลยทันทีก็ต้องไปหลายครั้งจนท้ายที่สุดเขาก็อนุญาตให้ใช้พื้นที่ในหัวลำโพงเนี่ยค่ะจัดนิทรรศการ5 วันเกี่ยวกับน้ำท่วมคืออันนี้ค่ะคือหลังจากน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยเราก็รวบรวมภาพถ่ายงานสิ่งประดิษฐ์ต่างๆในช่วงน้ำท่วมเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับคนทั่วไปเพราะว่าเรามองว่ามันไม่ควรจะอยู่แต่ในหอศิลป์หรือในมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะมันควรจะอยู่ที่เผยแพร่ให้กับสิ่งแวดล้อมสังคมโดยรวมได้กิจกรรมแรกๆนะคะจะเป็นอะไรที่จับต้องยากนิดนึงมันจะเป็นนิทรรศการบ้างนะคะแล้วก็หลายๆอย่างเป็นอีเวนต์จบไปคราวนี้เราก็เริ่มคิดแล้วค่ะอันนี้ประมาณ4 ปีหลังจากที่ก่อตั้งร่วมกันมากับเพื่อนๆนะคะคือเราจะทำไงให้มันยั่งยืนแล้วจับต้องได้นี่เป็นงานแรกที่ร่วมมือกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติแล้วก็องค์การอนามัยโลกค่ะในการผลิตสื่อไม่ว่าจะเป็นเกมตัวต่อจิ๊กซอว์แล้วก็แอนิเมชันนะคะก็ผลิตเป็นสื่อต่างๆแล้วก็มีการจัดงานนิทรรศการนะคะแล้วก็ลงไปที่พื้นที่โรงเรียนใน6 ภูมิภาคของประเทศไทยซึ่งได้งบมาจากสพช.นะคะเราก็ไปจัดกิจกรรมที่โรงเรียนที่เขาเคยประสบภัยพิบัติกันมานี่เป็นโครงการล่าสุดเมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็กำลังจะเสร็จสิ้นในอีก2 เดือนนะคะก็คือโครงการห้องเรียนพอดีค่ะแผนที่ที่เห็นอันนี้ค่ะเป็นหลังจากแผ่นดินไหวที่เชียงรายในปี57อะค่ะประมาณ 2-3 วันเราก็ขับรถขึ้นไปเองนะคะกับน้องๆทีมงานประมาณ 3-4 คนก็แบบเพิ่งจบใหม่น้องๆเด็กๆทั้งนั้นเลยขับรถขึ้นไปเชียงรายด้วยเงินที่เราก็เป็นเงินส่วนตัวเราไม่ได้มีงบอะไรเช้าวันหนึ่งค่ะที่ลำปางในขณะที่อยู่ระหว่างทางเราก็มีไอเดียปิ๊งขึ้นมาในห้องน้ำว่าเฮ้ยเรามาสร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียน9 แห่งกันเถอะ9 แห่งเนี่ยเลขสวยนะแล้วเราก็แบบนึกถึงในหลวงอะไรด้วยก็เลยเกิดเป็นความคิดนี้แล้วน้องๆก็ตกใจบอกจะทำได้ยังไงอ่ะเราไม่มีเงินเลยนะแล้วทีมงานเราก็มีอยู่แค่นี้แต่ว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะก็คือใน2 สัปดาห์แรกเราก็ลงพื้นที่คุยกับผอ.คุยกับนักเรียนเก็บข้อมูลจนพบโรงเรียนทั้ง9 แห่งนะคะที่เสียหายจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวตรงนี้เราก็ส่งข้อมูลนี้ค่ะให้กับพี่ๆสถาปนิกอาสา9 ทีมซึ่งทั้ง9 ทีมนี้ค่ะก็มีผลงานเหมือนมีชื่อเสียงระดับประเทศแล้วก็นานาชาติด้วยทั้ง9 ทีมนี้ก็มาช่วยกันออกแบบภายในเวลา1 เดือนก็ได้เป็นแบบ3 มิตินะคะเพื่อที่ใช้ในการระดมทุนสมาคมสถาปนิกสยามเห็นค่ะถึงความตั้งใจก็เลยมาร่วมสนับสนุนแล้วก็ดึงเครือข่ายอย่างเช่นวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยแล้วก็อุตสาหกรรมสมาคมวิศวกรที่ปรึกษา4 สมาคมมาร่วมช่วยกันแล้วก็เปิดเป็นบัญชีระดมทุนนะคะจนท้ายสุดเนี่ยค่ะเวลาผ่านมาเกือบ3 ปีแล้วเราระดมทุนมาได้45 ล้านบาทนะคะซึ่งสร้างอาคารเสร็จไปแล้ว8 แห่งนะคะแห่งสุดท้ายกำลังจะสร้างเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ซึ่งความน่ารักเนี่ยขอบคุณค่ะซึ่งระหว่างทางที่ทำเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากมันมีทั้งคนพอใจเราไม่พอใจเราแล้วก็เราต้องประนีประนอมยังไงนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือองค์กรภาคเอกชนเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นช.การช่างอิตาเลียนไทยบริษัทนวรัตน์พัฒนาการซึ่งทุกบริษัทตรงนี้ค่ะก็มาสนับสนุนกันคนละโรงเรียน2 โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการก้าวข้ามผ่าน
เหมือนกับขอบเขตของการธุรกิจนะคะก็มาช่วยเหลือกันเพื่อสังคมเป็นอาคารเรียนให้กับ9โรงเรียนนะคะอันนี้เป็นภาพที่เมื่ออาคารเรียนสร้างเสร็จนะคะก็สถาปนิกทั้ง9ทีมก็ได้ทำอย่างเต็มที่เลยค่ะทุกๆเดือนเนี่ยสถาปนิกก็จะขึ้นไปตรวจหน้างานจะมีวิศวกรขึ้นไปเช็คความแข็งแรงของโครงสร้างแล้วก็ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยค่ะโครงการนี้ก็ได้ไปจัดแสดงที่เวนิสเบียนนาเล่นะคะเพราะว่าปีที่แล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมเพื่อมนุษยชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงการที่ถูกเลือกไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะไปนำเสนอที่นั่นระหว่างทางค่ะเราก็จะมีทำการ์ตูนเนนน้อยรับมือภัยแผ่นดินไหวซึ่งมีท่านววชิระเมธีเป็นผู้สนับสนุนนะคะตอนนี้เราก็ทำอยู่ในภาพนี้ค่ะก็คือน้องๆนักศึกษาฝึกงานคือเรามองว่าอย่างปีที่แล้วมีน้องเข้ามาประมาณ 9-10 คนเราก็คิดว่าทีมงานเรามันมีแค่คน2คนเราไม่สามารถที่จะคอมเมนต์งานน้องหรือทำให้น้องเขาได้เรียนรู้เวลาเรารับใครมาเราก็ไม่อยากจะเหมือนกับให้เขาทำงานให้เราอย่างเดียวเราก็เลยเชิญพี่ๆนักออกแบบ9ทีมนะคะที่แต่ละท่านก็มีชื่อเสียงในวงการกราฟิกเนี่ยค่ะช่วยมาคอมเมนต์งานให้น้องๆให้น้องเขาได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็พัฒนางานที่เราออกแบบให้กับทางท่านวชิระเมธีนะคะถัดมาค่ะอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับภัยพิบัตินะคะแต่หลายคนจะถามว่าทำไปเพื่ออะไรเพราะว่าอันนี้ก็ทำมา 7-8 ปีแล้วก็มันเป็น non-profit แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิไม่ได้ดูมีความน่าเชื่อถืออะไรเลยเราเริ่มจากบน Facebook นะคะตอนเริ่มต้นก็มีคนกันแค่ไม่กี่คนหลังๆก็กดไลค์กันไปมาก็ 20,000 กว่าคนนะคะแต่แน่นอน 20,000 กว่าคนตรงนี้มันก็ไม่ได้จะวัดผลอะไรได้แล้วนะคะแต่จริงๆอ่ะสิ่งที่สำคัญคือการที่เราได้เห็นโครงการต่างๆได้เกิดขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคือด้วยความที่ตอนนั้นยังโลกสวยขอใช้คำว่าโลกสวยคือเรายังไม่ได้รู้การแบบลำบากของการทำมาหากินอย่างแท้จริงนะคะก็เลยเป็นที่มาว่าจะต้องมาเริ่มทำงานแบบจริงจังละด้วยความที่เรียนทางด้านออกแบบตกแต่งภายในแล้วก็สถาปัตย์มาค่ะก็โชคดีที่ก็มีลูกค้าที่ใจดีแล้วก็เข้าใจก็ให้โอกาสเราก็ต้องนั่งงมเยอะมากเพราะว่า 7-8 ปีมัวแต่ไปทำภัยพิบัติแล้วมันเป็นโหมดที่แตกต่างกันมากนะคะเวลาที่เราไปดูบ้านหรือโรงเรียนที่พังอะค่ะกับอีกโหมดหนึ่งที่ต้องเดินเข้าไปในร้านขายโคมไฟเป็นราคา100,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือท้ายสุดแล้วมันก็เป็นแบบต้องสมดุลกันให้ได้อะค่ะในเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ทำธุรกิจส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่กำลังทำอยู่ค่ะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอีกนะคะคือต้องยอมรับจริงๆว่าใหม่มากสำหรับเรื่องการทำธุรกิจคือแผนธุรกิจเนี่ยจริงๆไม่เคยรู้นะคะว่าทำยังไงก็มางมทางเอาไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะอันนี้ก็เป็นโกดังเก่าของที่บ้านมีอยู่นะคะแต่ก่อนก็เคยให้คนเช่าเก็บของแต่ท้ายสุดเราก็ค่อยๆมาเรโนเวทแล้วก็หวังไว้ว่าที่ตรงนี้มันจะสามารถเป็นจุดสร้างแรงบันดาลใจเป็นแกลเลอรี่หรือว่าเป็น co-working space อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ทำไปเรื่อยๆช้าๆทีละนิดนะคะการทำอะไรทีละนิดอ่ะมันน่าสนใจเหมือนกันนะคะอย่างเช่นวันที่ลงต้นไม้ใหญ่ในโกดังตรงนี้ค่ะเราก็รู้สึกมันเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทำไปทีละขั้นนะคะคือมันไม่ได้แบบต้องตุ้มเดียวเสร็จนะมันมีอะไรให้เรารอคอยด้วยความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะวกกลับมาค่ะที่ภัยพิบัติคือไม่ว่าภัยพิบัติอะไรก็ตามเราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะรุนแรงแค่ไหนนะคะอย่างในภาพนี้เป็นต้นแต่สิ่งหนึ่งที่เรียนรู้ซึ่งเกี่ยวกับคนไทยเลยอะความน่ารักของคนไทยคือมีอารมณ์ขันปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่กับสภาวะต่างๆได้ง่ายอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นตุ๊กเนี่ยค่ะเคยคุยกับคนขับสำล้อเขาบอกว่าเขาใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะในการปรับเครื่องยนต์เนี่ยให้มันลอยพ้นน้ำคือคอนเซปต์ก็แค่ว่ามันวิ่งได้ต่อไปอ่ะชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปหรือซาเล้งอันนี้ค่ะเขาก็ยังต้องทำมาหากินหรือคนขับแท็กซี่ค่ะแค่ถอดป้ายบนรถมาติดบนเรือเขาก็สามารถทำมาหากินได้ปกติอีกเหมือนกันนะคะหรือแม้กระทั่งเรือหงส์ที่อยู่ในลุมพินีสวนลุมอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาพายในท่ามกลางน้ำท่วมได้ก็หรือจะเป็นอันนี้ค่ะซึ่งหลายท่านคงจะเคยเห็นคือมันเรียบง่ายมากทำยังไงบ้างที่สิ่งเล็กๆรอบๆตัวขอแค่มีความคิดสร้างสรรค์นิดเดียวแล้วคลิกเดียวมันกลายเป็นอะไรที่มันช่วยเราได้แล้วมันแบบพอเพียงนะคะอย่างในภาพนี้ค่ะก็เป็นภาพที่เก็บไว้ตอนช่วงน้ำท่วมปี 54ซึ่งชอบมากเพราะว่าคนไทยก็อย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ยิ้มได้แล้วก็ถึงแม้จะมีเรื่องเครียดเนาะแล้วก็ตั้งวงเล่ากันกลางน้ำท่วมหรือบางคนก็แปลงร่างเป็นนางเงือกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็สิ่งนี้แหละค่ะที่คงไว้แล้วในบางจุดในบางมุมค่ะ
ในช่วงน้ำท่วมเหมือนกันอันนี้ได้ภาพมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็มีคุณลุงท่านหนึ่งที่เป็นขอทานก็ยังเอาเงินในถ้วยตัวเองเนี่ยใส่ไปในกล่องบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งเราดูแล้วมันน่ารักเนอะมันเวลาทำงานเพื่อสังคมไปเรื่อยๆมันจะมีมิติตรงนี้เกิดขึ้นนะคะอันนึงค่ะที่ชอบมากไม่แน่ใจมีท่านใดในที่นี้เคยดูฟิล์มเรื่องนี้บ้าง Powers of 10 นะคะคือเมื่อพูดถึงเล็กและใหญ่เรื่องของสเกลอะค่ะมันทำให้นึกถึงฟิล์มอันนี้ที่เคยชมนะคะคือเขาพูดถึงว่าเมื่อเราย่อซูมเข้าไปในผิวหนังหรือซูมขึ้นไปนอกโลกทุกๆ10ยกกำลัง1 2 3 4 5ไกลออกไปเรื่อยๆอะค่ะมันจะเห็นทุกอย่างเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วเมื่อหลุดออกไปนอกโลกในจักรวาลนะคะทุกอย่างมันจะสั่นสะเทือนแบบมันมองไม่เห็นเป็นก้อนหรือเป็นของอะไรเลยแล้วอีกแป๊บหนึ่งค่ะเขาก็ซูมกลับเข้าไปในผิวหนังของคนเข้าไปในร่างกายของคนเข้าไปจนถึง DNA ค่ะแล้วเราก็จะเห็นไอ้สิ่งแบบนี้แบบเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับส่วนตัวนะคะที่เรียนรู้จากอันนี้ก็คือทุกอย่างมันสัมพันธ์กันแล้วมันก็มีหลายๆสเกลแล้วแต่เราจะมองทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดในมุมของการทำธุรกิจกับการทำงานเพื่อสังคมนะคะเคยสับสนตัวเองเหมือนกันว่าเราจะทำธุรกิจเพื่อสังคมดีไหมเพื่อความยั่งยืนไม่งั้นเราจะอยู่รอดได้ยังไงเถียงกับตัวเองนานมากค่ะจนท้ายสุดก็สรุปได้แล้วว่าจะทำธุรกิจก็คือธุรกิจค่ะแล้วเมื่อเพื่อสังคมก็คือเพื่อสังคมเพราะเราให้คนรู้จักเรามา 7-8 ปีแล้วว่าเราคือ non profit อยู่ดีๆเราจะมาขายอะไรแล้วมีกำไรเข้ามาความน่าเชื่อถือตรงนั้นมันจะหายไปเราเลยยอมที่จะเหนื่อยว่าโอเคภัยพิบัติก็คือ design for disaster แต่เมื่อไหร่เป็นธุรกิจนะคะงานออกแบบตรงนี้เราจะต้องทำให้ดีเราต้องพัฒนาฝีมืออีกเยอะเพื่อให้เหมือนกับราคาค่าออกแบบมันได้ราคาสูงขึ้นแต่ในเวลาเดียวกันธุรกิจนี้ก็ไม่ใช่ธุรกิจที่ฟาดฟันหรือเอาเปรียบคนอื่นเพราะเราก็คิดว่าอย่างน้อยลูกค้าของเราหรือน้องๆทีมงานทุกคนเพื่อนร่วมงานเขาก็ควรจะต้องได้สวัสดิการหรือมีชีวิตที่ดีซึ่งอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นธุรกิจจริงๆคือในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรมันควรจะต้องทำสิ่งดีเพื่อสังคมอยู่แล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องพยายามเน้นให้ชัดเจนนะคะมันควรจะเป็นไปโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นภาพนี้ค่ะก็คือภาพที่ตอนไปเดินภูเขานะคะแล้วก็เห็นดอกไม้เล็กๆดอกนี้คืออยากจะบอกว่าบางครั้งยอดเขามันคือสิ่งสำคัญแหละแต่ระหว่างทางระหว่างที่เดินไปในแต่ละวันเนี่ยมันจะมักจะเจอสิ่งอะไรแบบนี้ที่มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำสิ่งที่มันยากๆให้เรามีความเพียรที่จะทำต่อไปนะคะอันนี้เป็นโค้ดหน้าสุดท้ายแล้วค่ะก็คือเชื่อนะคะว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความรักแล้วก็ความจริงใจอะค่ะสิ่งที่เราทำนั้นก็จะถูกรักโดยคนอื่นๆเช่นกันคือความจริงใจตรงนี้มันสำคัญก็เลยคิดว่านี่แหละค่ะคือแนวทางในการทำสิ่งเล็กๆไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ